ค่ะมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะอันนี้เขาเกิดลมพายุใกล้กันกับอุบลเมื่อสักครู่ด้วยอุบลแรงมากอุบลแรงมากต้องแบบกระทบไปหมดทั้งผู้เดินเรืออะไรต่างๆแต่ที่นี่มีพายุฝนใช่ศรีสะเกษนะคะเกิดพายุพัดถล่มในพื้นที่นะคะบ้านเรือนเสียหาย3หมู่บ้านเสียชีวิต1รายนายกเหล่ากาชาตินะคะก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นค่ะที่พักสงฆ์บ้านคลองสารตำบลห้วยติ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะได้เกิดลมพายุพัดถล่มจนได้รับความเสียหายโดยที่พักสงฆ์แห่งนี้นะคะมีกุฏิของแม่ชีบุญรื่นรมอายุ85ปีถูกลมพัดเอาหลังคาปลิวหายไปครึ่งหลังค่ะและมีศาลาถูกลมพายุพัดหลังคาพังเสียหายการเกิดพายุถล่มในครั้งนี้นะคะมีบ้านเรือนของชาวบ้านในเขตอำเภอภูสิงห์จำนวน3หมู่บ้านก็คือบ้านคลองสารหมู่15บ้านโพคำหมู่16แล้วก็บ้านทุ่งหลวงหมู่10ถูกพายุพัดพังเสียหายทั้งสิ้นรวม30หลังคาเรือนและมีผู้เสียชีวิต1รายนะคะจากการถูกไฟฟ้าช็อตขณะที่เปิดปั๊มน้ำในช่วงที่กำลังเกิดพายุฝนฟ้าคะนองค่ะทางด้านนางสุจิตราวิริยกิตินะคะนายกเหล่ากาชาติจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาติก็ได้นำเอาถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ชาวบ้านคลองสารนะคะที่ถูกลมพายุพัดพังเสียหายในครั้งนี้จากนั้นนะคะได้ไปเยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตพร้อมทั้งได้มอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการช่วยเหลือค่าทำศพแล้วก็จะได้ประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้การช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนของชาวบ้านที่ถูกลมพายุพัดพังเสียหายทั้งหมดอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ